ายหลายใจเลิศโอ้ยนะเพื่อนมาหนาเพื่อนโอ้หมกขั้วไม่พอนดิจ้าโอ้ดิจ้าโอ้สวัสดีจ้าค่ะตัวใหญ่บอกบผู้ใดเหี่ยงได้หายมานะเขาหายมาตัวนี้ตามใส่ปีกรกินเนาะตัวบัวปูนพระเอกเพิ่นอันนี้อุ้ยใบหูเสือเจียวปุ่นเดี๋ยวบ่ทั้งก็บ่อุ้ยเป็นยังสิเจียวบ่ได้อุ้ยลาบเท่าโอ้ยปาดกำลังแตกงามเบิ่งพักตาทองเด้อค่ะเด้อไปมาเลาะมานี่เลยเนาะมาขอปนมื้อนี้ข่อยบ่มีแนวกินจักสิไปทางใดเนาะก็ไปเบิ่งแต่เขาจับปลาใหญ่ซื่อๆอุ้ยตาทองฝนตกใส่แห้งเบี้ยอีหยังนั่นตัวนั้นน้อยๆกวางตุ่งผักชีไผตูดีขึ้นชายบักพริกสเปนของลาวกันไงล่ะแล้วว่ามันดอกดอกแล้วว่ามันดอกล่ะพริกสเปนบ่ทันบ้านบ่ได้เข้าดอกอีหยังอุ้ยสิเป็นหยังเขือเขียวสะอุ่มดีเว้ยเงินใหญ่เหลือเขียวสะอุ่มจังสี่แหละมันมีอีหยังงูนะงูเหลือมมันเด้ใบยานางของลาวเต็มอยู่เป็นปุ่มอยู่สะอื้อติแล้ววะใบกล้วยใบเกยก็มีเต็มอยู่ดูจะกินของกูมีหยังกินหยังมาบ่บ่ยังใครมานั่นมันกินอยู่เลยนะลอยกินนิบยาปฏิบัติยาประพฤติเรื่องสิเฮ็ดเองนั่นล่ะกระสอนกระสอนนี่หยังตัวนี้บ่เอาตัวนี้ก็ได้นะนี่เขียดก็มีเขียดก็ลงตาออกกบหน่อยตัวนี้เขาเขียดเบิ้งโอ้ยเมไข่กบเมไข่อีหลีก็เหี่ยวมันไหนมาใครอย่าไปปนใส่เด้อมันสีดำนี่ตัวนี้ของข่อยจะหน่อยตัวหนึ่งอันนี้เองของข่อยจะหน่อยข่อยจะจัดการอันนี้นะตาทองได้มาเงี้ยงเลยมึงขึ้นตัวเดียวมือแรกที่ไปเงี้ยงอีกโอ้จะไปเงี้ยงเป็นกบดำเด้อจะไปนอนเฮือนนอกเต้นอนดีมือแรกตำใส่พริกอ่อนพริกอ่อนละบอกเขาตำปุ่นเขากับใส่ไข่ดอกบอกแมนเขาไปใส่ดีว่าอุ้ยแม่ทำไม่โตเลยนะเขาจะคอยแล้วกะสิยิบออกได้เปิดขีมินหมอเป็นไงเต็มหมอจะได้มันดังพื้นนอนนั่นพื้นเต็มอยู่นั่นอยู่บ่ให้ดังพื้นจะได้ดอกเว้ยจะได้พื้นดังแก๊สก็ได้ตัวแก๊สก็มีเอาประหยัดไว้เวลาลูกหลานมาลุงของเรียนจะถอดเลยแม่นบ่รีบว่าเยี่ยมก็บัวว่ะต้องคนกบใหญ่เสียบบ่แซ่บมันก็เสียบอยู่แล้วขันคนตำเสียมันเห็นโปรเสียบก็ใส่โฟชิโรดหลายอุ้ยบ่ต้องใส่หลายดอกโฟชิโรดนี่แม่โฟชิโรดน้ำนะผ้าวันนี้นั่นซักอยู่โฟชิโรดน้ำอุ้ยเดี๋ยวค่อยตำออกกันตำแล้วกันจะค่อยเก็บออกตำมุนๆเนี่ยนี่ว่าตำเขาไปเหี่ยงเลยกบเลยอึงสองมือแล้วเนาะตำโคกสีแดงบ่พี่น้องตำใส่ตับน้ำหนาจะบ่ดำฮะไข่ก็ตับใส่อยู่นะว่ากูไงออกอยู่เลยนี่ดีมั้ยแซ่บเอาผักเกี๊ยววันนั้นแซ่บบ่งามจังเนาะพี่น้องกินไปโลดคณะนี้คลิปนี้ก็คืออาหารแรงเด้อค่ะเด้อซาเจอได้เอสซาเจอบ่กินดอกคนแสบสมัยกับบ่กินเพราะว่ารถที่ไว้นุ่นตัวนี้บนนี้ตาทองเจ้าเด้อะไรเจ้าบ่กินนะทุกวันโอ้ยเด้จังกล้าว้าวกินอันไหนก็ได้แสบเสือสิมัดจิโรดหุ่นคือกันเขาเจอรถก็ต้องกินเขาจิโรด
เจ้าบ่ต้องย่านข่อยงามลืนดอกเยอะเลยข่อยงามสู่เจ้าบ่ได้ดอกเขาสั่งเขาก็ขายออกแล้วว่านี่ยังตาทองสู่ตาโดยบ่ได้ดอกเยอะเลยแล้วก่อยเนื้อ ตี เพิ่นว่าเอาปนกบไปนำแล้วว่ะ นะ สิไปกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วว่ะ เออ ปนกบไปกินกับต้มเนื้อทั้งปุ่น กับเขาวเป็น3หมู่ล่ะ4หมู่ก็คือหยอดบักขามแล้วว่ะ มันจะเลี้ยงง่ายมั้ยล่ะ แหลก เอาเกลือ เกลือ แล้วดอกเอาเกลือเอา โอ้อาหารทะเลเนาะแม่นเด้อเลิศจะมีรูปทางฝาผนังบ่รูปเจ้าครูกาตาทอง บ่ น่ะเป็นหยังคือบ่ถ่ายรูปครู บ่ทันมีครู โอ้ยมีแต่ใน Facebook ลูกสาวไปแซวๆอยู่รูปครู มีแต่กูคนเดียว อืม โดดเดียว งามบ่ ไว้ ลูกงามบ่ จักแล้ว โอ้ยลูกอันนี้นะลูกสมัยแขวบ่วองมีบ่ มี น่ะ บ่มีเขียวเลยงบไปเลย ลูกสมัยมีแขวแม่ลูกเป็นสาวเลยแม่ เคยมีบ่บ่มีนะ บ่มี อืม บ่ได้ทายไว้เด้อ เขาบ่ให้เขากล่องน้ำสมัยนั้น ตะกี้มันอยากได้กล่องน้ำเดี๋ยวนี้บ่อยากได้ เดี๋ยวนี้เห็นแต่แลนใส่แลน เล่น เห็นกล่องบักใดบัดใดจิกตาจิกอันนี้ไว้เลย ตะกี้ลบ อืม ว่าเฮาคนบ่อันนี้คือเขาแม่เฮา ค ก็ น ลบ ขี้หลายเฮาก็เลยรู้เดี๋ยวนี้แฮงแต่ เดี๋ยวนี้เฮ็ดแต่งามกว่าหมู่ อุ้ยเรามั่นใจอย่างค่ะตาทองว่ะ อยู่มาอยู่ หมุมข่อยบ่นอเฒ่าพุ่นนะปนกบนี่มันหอมเนาะมันหอมเฉพาะอันนี้มาเก็บกากออกทีหลัง อีกกลางปียังบ่ได้ หอมมีหยัง ให้ ให้กิน ฮอบ นี่ ไปเลย หอม นั่นดิ นี่ กินก็คือประเด็น กินอะไรนั่นดิเชอร์แมน เอาถ้วยหน่อยมาให้อันนี้เอาไปให้แล้วผงมันให้ดูเรื่อง ผมจะโดน เอาเป็นห่อเลยก็ได้ต้องเป็นห่อในตู้เด้อห่อ จะ เป็นไงเล จะ ย ต้มใส่สมแล้วเจ้าคือสิบ่ปนใส่สมหรอกเนาะ บอก น่าจะสิแหล้วคนแน่เพิ่นก็มักแบบเจ้าเลยกันต้มใส่สมแล้วสิบ่ปูนตามันดูโคโลอยู่คือบ่ ตามันอยู่สิ ข้ามคุกกับ มั บ่ นก็ ทัว ว่าแนมบ่เห็นเว้ย กับบ่เคลียร์เนาะก็สอนก็ขวนลง เขาตำบ่ไข่เละมันก็เสียเลยเขาว่า อืม เนาะ ใช่เลยครับ เบิ่งมันสิใส่เองบ่ต้องใส่หลาย ไปโหลดมองได้มันสิแซ่บ ก็ เกลือนั่นน่ะอุ้ย1ช้อนโต๊ะพอดี สอนสอนก็สอน สอนมีปนติดบ่เห็นดอก ใส่เอานี่มาให้ตาโดยเด้อ บ้านหลังที่1คุณยายจะไม่กล้าบ้านลูกสาวคนเล็ก บ้านเฮือนทางนอกก็เฮือนลูกสาวคนใหญ่ ตัวนี้คือสิแซ่บเนาะ แต่พ่อแล้วว่ามื้อนี้ไปนอนเฮือนนอกเฮือนไหนนะสิบ่ปรุงสิบ่ปรุงใส่ปลาแดกปลาดาเพิ่มติ ก็ต้มแล้วดิ ต้นนั้นว่ายำแซ่บตัวแก้ม อุ้ยมันสิหมดบ่ละแตน เดี๋ยว หมดดูนี่ต้องไปออกบ่แซ่บบ่ดูเบิ่งเอาถ้วยหน่อยมาให้ตาโดยลูกเอาไปให้มึงบ่กินแล้วเอาไปให้ตาโดยดิ ก็บ่กินก็ค่อยอึ้งลึงกินกล้วยลงไปหน่อยนึงจะได้จังอึ้งลึงแล้วใบหูเสือนี่ เนาะ เฮ็ดจังได๋จะสิได้เท่ามาลาบเนี่ย เนาะ ถ้านางก็กินหน่อใหม่บ่ค่อยได้กิน นั่นเลยกลัวไปคุณเสือจะมันงามอีดีมึงที่เรามาหักตกออกไปน่ะเลยเอา ขณะนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ใส่อยู่บ่ น้ำปลาร้าต้ม รีบ ไม่รู้ ใส่อยู่เนาะ ใส่อีก เอาไปให้ตาโดยบัด อุ้ยคนให้มันทั่วเนี่ยเป็นหยังนั่น เฮ้ยหนีกลัวจะมันลงมือเหรอบ่ได้แน่บ่ตาดิแม่ ซองนี่ไหม ฮะ มึงด่า ก็พริกไม่ได้มาใส่นะคอยแช่ใส่ส่งแข็งดิ เบี่ยงให้ตาโดยอู้ยังไง ไปลูก
เออ ไก่กินกับหมูปิ่งกินแล้วมันกินเขาวแล้ว กิน นะ แล้วเอ้า อืม ตำรวจกิน มาที่นี่เจ้าเจียวปนหยังจะโอ้เจ้าเจียวพักหยังจะเลิศ กว่าจะไปกินดิ นะ พักกระสีเต็มอยู่นะคัน ปกติแกนนะ อ่อนก็มีเนี่ย เจ้าเอาแขวไปเลยหยังคอยว่าเจ้านะแม่เจ้าเจี กู ยว บ่ได้ยำก็มาทั้งพี่ โอ้ ทำไมเขา กู กิน บ่ได้ยำโอ้ยจะเมียนกูบ่ได้ยำไปเดี๋ยวจะเอาไปส่งกระโดด ไป ไปหายางเลาะเก็บผักกันหน่อย เออ เมียนเดี๋ยวขอยสิถือปนไปก่อน พี่น้องกินผักก่อน อืม กินบ่บอกว่าแก้วบ่จะดูแล้วบ่ อันละ2 หน่วยก็ได้นี่บ่ นี่ เก็บไปผักเราก็ได้เดี๋ยวขอยจะเอาไปผักเรา เปิดไง อุ้ยบีตับเลยอุ้ยหน่วยเดียวกับพ่อหน่วยเดียวกับพ่อบักเขือแหลนี่หวานเด้อพี่น้องยอมรับเลยขันปนแก้วยิ้ม เจียวบ่เบิดดี พอดีเพราะว่า ตัวนี้เรียกมันดอกเจ้าไว้เอาแนวบ่นี่ มีหยัง พักเนี้ยเขาเอื่น โอ้ พักใส่ พักคืนใส่นะมันดอก คือ นะ ดอกอี นี่ได้ให้เราคอยปรากฏเห็นพี่ คือ นี่เบิ่งพอดีนี่พอดีนี่พ่อ เอาจะดูนี่ ซอ ได้ลาบแท้ๆยังลงเดี๋ยวกินจนหมด โอ้ยนี่โอ้ยนั่นใบหูเสืออีกอย่างหนึง เอาไปให้ลักเจ้า เจียวดีเด้โอ้นี่เด้แล้วว่าตาทองว่าพริกสเปนมันออกดอกแล้วดอกอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนี่ดอกอีหลีจักบ่หูคือกันบ่เคยอันนี้ดอกล่ะ มีแตนใบไผ่ตูไทยมีแตนหนึ่ง โอ้ ตัวไผ่ตูไทยนี่ตัวหน่อยนั่น นะเบี้ยหน่อยมันนะ เอาบ่ บ่เอาไว้นี่เลยดีแล้วเวลานี่ก็สิบ่ได้มาเก็บบ่ทันแล้วก็ ถ้าหน้าก็สิอึดติ เก็บไปในสวนก็บ่ต้องไปเก็บใต้ นี่เด้บักพริกต้นบักพริกเบี้ยบักพริก3 สีนี่พริก3 สีสีสีเหลือง สีแดงแล้วก็สีเขียวที่กรอบๆอันนี้ก็ยังอยู่พริกสเปนยังเหลืออยู่บ่มีผู้ใดเอาไปปลูกก็ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาน้ำตาทองเด้อค่ะเด้อนี่ยังอันนี้อยู่ยังแน่นคูเอียดอยู่ นี่ตัวนี้ก็จักเบี้ยอีหยังอันหน่อยๆอีกนี่เบี้ยพริกสมุนไพรใกล้ตัวบ่ได้ไปทางไหนเนาะค่ะเนาะก็หารอเฮือนยายจะไม่กล้าเด้อค่ะเด้ออย่าพึ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้อเบิ่งใบยานางไหมโอ้ยอยากยำกินเด้มันงามจัง พ่อล่ะ อู้ผักกระเสกเก็บเขาวเดียวอีก บ่จะเอาสิแก นี่แหละเจ้าก็ เจ้าสิแก้วบ่ขอยสิเก็บให้เจ้าหน่วยนึงคือกันบ่คือให้ลิฟ โอ้ไปติล่ะ ให้ลิฟ พ่อจะเก็บหลายเอาไว้มันเล่มแน่ มันบ่อึดดอกมันกำลัง ม ดอกตอแซวอยู่ ให้โหระพา เพราะละผ่านนั่นดิ โอ้ พูนดิ โหนั่นนะซื้อมาให้เพิ่นหวานไปอีตูไปอีแตนปุ๋ยเปยหมูนั่นแหละ มืด อืม นั่นบ่ละผ่ามันงามเลยน่ะ นี่บะเขือกันนี่เห็นเหรอเห็นแล้วพอแล้วแหละปนกบบ่ได้มี ดาวตัวนี้บ่ บ่ทันมีพักแวนบ่แน่มือหลังจังสิไปเลาะพักแวนก็ได้ละ เมื่อไปเลยสิของ นี่ กระโดด ได้แล้วนั่นบ่พักหูเสือมาแน่ใหญ่มันงามเอาโผล่เลย ตายมัน ฮัก หักเป็นมืดเลยเป็นหยัง ฮักฮักมันมืดเจ้ามืดนี่จะไปปลูก คันค่อยคันอันนี้ค่อยบ่กำลังสิว่า ฮักไป ให้โดนมันปลูกนี่อันนี้ แม่นละปลูกดีตัวละปลูกเกิดเลยนี่ แก้วน้ อุ้ย ำมันงามแห้งเดี๋ยวมันก็แตกอีกหลายได้นี่ มากตัวนั้นเด้มันสิฮักบ่นั่นน่ะ ฮักว่ะ นั่นน่ะ หักว่ะ เอาบ่ เอาเสียเคียงแกมันน่ะ เที่ยง นั่นแหละ ตัวนี้ไปมันแก้ว แก้วดีแท้ๆโอ้ยขอเหลือใจเด้แค่แม่นก็อยากแก้วละป่า รู้สึกแม่มันงามดิมีมือบ่ล่ะ มีอยู่ บ่มีเอาหนังสือ มา เดี๋ยวให้ตา เดี๋ยวเจ้าสิได้ไปส่ง ไปแล้วกูไปชมบ่ บ่เป็นหยังดอกเอาแต่ถุงยางมาน่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเอาไปไหวคนเดี๋ยวทง เดี๋ย ยาว ง จะไปล้างแล้วก็สิไปปลูกนำ เดี๋ยวจะทงยางมาไหนเล่งแม่ นี่นะ อ ต้นหญ้าอีหยังล่ะพี่น้องต้นอีหยัง เขาเอิ่นอีหยัง มันเป็นดอกบ่ มันดอกกูพันทิมมันมันขึ้นสูงกูก็เลยพันมันก็เลยขึ้นใหม่ เขาว่านะ ย่าดี เขาว่า มาโชว์อื่นมาโชว์มาปลูกกูก็เลยอันนี้ย่าแก่กิน ต้านมะเร็ง ต้านมะเร็งก็บอกว่าหวานไหม เนี่ย เขาว่า บ่ต้นอีหยังพี่น้อง มุยกออีกรรมก็มาเอาไปได้นี่เอาไปบ้านใหม่ นะ อีกรรมเขาไปเฮ็ดเป็นชาบ่ เขาไปต้ม นะ แล้วกินน้ำมัน อืม ใบมัน บ่ เขาเอื่นนี่ยังดอกกูเห็นคุ้มหัวเขาเอื่นอยู่ ต้นอีหยังล่ะพี่น้องเบิ่งบอกแน่ เมื่อไม่เท่าต้นนี่ยังเขาเอื่นนี่ต้นได้ยังนี่ แกคนดันนำน่ะ ย่างถือมาส่งถือหอดมานี่โอ้ถือมาส่งไม้ฟิเบิ่งคางบ้านไปแล้วอุ้ยอ่ะหน่อยมันขานไปตาผุนแล้วไปกล้องมาให้เล่า น้อย แต่ใบหูเสือนี่ขอยสิเอา เยอะไหวเนาะ เอา เอาถุงมือก็ได้ พูนถือไปนำก่อนเดี๋ยวขอยสิไปเลือกเอา โอ้ย ขิงไข่ของข่อยมะระบะเขือถือผลอันนี้แห้งโอ้มันถามเละละแบบนี้พูด สีบอกเอาไว้ตรงไหน โป่งไว้ก่อนนะเปียงอะไรเดี๋ยวขอยสิอันนี้ไปง่วงมาให้เล่าเอง งาม เอ้ยนี่แหละ เพื่อนไม่ทิ้งกัน มีนิดมีหน่อยก็แบ่งกันกินนะคะเด้อ พักกระมังมา แจ็คสิไปทางใดเนาะค่ะเนาะก็ไปรอเบิ่งเฮือนจะไม่กล้าแล้วก็เอามาส่งตะโดยแล้วเดี๋ยวซะเจอก็สิขอเมียนไว้ให้เล่าก่อนสิล้างแล้วก็สิเอาใบหูเสือไปปักเด้อค่ะเด้อก็สิขอจบคลิปยางเลาะเฮือนจะไม่กล้าปนกลมเฮือนจะไม่กล้าไว้เพียงสำนีเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยก็ไหลก็แซ่หนูนี่เด้อค่ะ ก็ไหลก็แสนเลยเด้อค่ะ บ่เป็นหยังดอกค่ะก็เบิ่งไห้ก็มีแห้งแล้วอืม